ศึกจารุเมืองครับโดยประวิตรก้องท้องสมุทรหรือว่าโอตือจารุเมืองครับดูมวยคู่ที่3ของรายการครับรักสมหมาย10ปากพนำหรือชื่อเดิมก็คือวันพิชิตลูกถ้ำเสือครับพบกับทางด้านของชนะชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือชื่อเดิมก็คือวรวุฒิสายันยิมครับพิกัดน้ำหนัก122ปอนด์รักสมหมายนี่มาแทนแบบรู้ตัวนะครับแต่ว่าได้ช่วงยาวเหลือเกินนะครับแข้งขวากับรักสมหมายนักชกจากแดนใต้ครับเจอกับชนะชัยนักชกจากแดนอีสานครับแม่กำปั้นขวาครับชนะชัยซ้อมอยู่กับเสียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับกำปั้นขวาครับชนะชัยครับรักสมหมายเดินครับตลาดหลักทรัพย์ในยกนี้นี่ความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านของชนะชัยครับนี่ครับแม่เดินไปเจอหมัดครับรักสมหมายถีบซ้ายครับกำปั้นขวาตรงครับกำปั้นขวาอีกแล้วครับดูครับต่อยได้แม่นครับชนะชัยครับเตะหลุดเจอกำปั้นขวาของชนะชัยอีกแล้วครับแต่ก่อนนี่รักสมหมายนี่ใช้สีเสื้อสอสมหมายนะครับแต่ว่าชกแพ้บ่อยครับสมหมายชักจะไม่รักครับก็เลยมาใช้สีเสื้อ10ปากพนังครับก่อนทีมงานผู้ช่วยของโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับแต่ก็ยังใช้ชื่อรักสมหมายอยู่ครับแต่ใช้สีเสื้อ10ปากพนังครับอ้าวดูครับเจาะยางครับต่อยล่างสลับบนนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับทางด้านของชนะชัยครับสายันยิมก็มาจากทางโน้นแหละครับจากจังหวัดหนองคายครับแล้วก็นักมวยส่วนใหญ่ก็จะปักกางเกงครับข้างหลังก็เมืองพญานาคครับกำปั้นขวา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 ครับโอ้โหโดนเอียนไปเอียนมาแล้วครับดูครับนี่ครับต่อย10ครั้งโดน11ครั้งครับพยายามจะแทงด้วยครับทางด้านของชนะชัยครับโอ้กำปั้นขวาอีกแล้วครับทางด้านของรักสมหมายครับโดนเยอะครับเสียบขวาครับหมัดขวาอีกแล้วครับโอ้โหฟันศอกขวาตามเข้าไปอีกไหวไม่ไหวครับรักสมหมายครับฟันศอกขวาครับต่อยลำตัวกำปั้นขวาครับทางด้านของชนะชัยครับล็อกรัดมาตีเข่าซ้ายครับโอ้โดนเยอะเหลือเกินครับเจอบวกศอกขวาอีกศอกซ้ายก็มีครับแทงเข่าซ้ายครับรักสมหมายครับอ้าวแทงขวาเจอกำปั้นขวาครับหมัดขวามาอีกทีขี้มาเสียบขวาครับโอ้โหตัวเล็กขี้ตัวใหญ่อ้าวแทงซ้ายครับรักสมหมายฮึดขึ้นมาครับฮึดขึ้นมาครับยอมง่ายๆไม่ได้ครับไข่ใหญ่เหมือนกันครับทีบแทงเข่าขวาครับโอ้โหแล้วครับศอกแรกศอกทีบเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบซ้ายครับเสียบซ้ายครับเสียบขวาครับเสียบเข่าขวามาครับเอาละครับโอ้โหชนะชัยเจอเข่าเหมือนเจอระเบิดเหมือนกันครับโอ้โหเดินเข้าหาครับหมดยกครับโอ้โหมันหยดติ๋งครับไม่ยอมครับทางด้านของรักสมหมายครับโอ้โหหมดยก3ครับคุณผู้ชมครับตลาดหลักทรัพย์นี่ต้นร้ายกลายเป็นดีครับรักสมหมาย10ปากพนังครับแต่ว่าความได้เปรียบนี่ก็ยังอยู่ที่ทางด้านของนี่แหละครับชนะชัยอยู่ครับเพราะว่าต่อยไปทั้งยกครับมาเสียปลายยกนิดเดียวอยู่ที่รักสมหมายแหละครับจับได้ตีได้ไม่ได้ถ้าเกิดตีไม่ได้ก็โดนหมัดเถิงครับเนี่ยครับไม่เล่นด้วยครับพอในก็จับให้ตัวเองได้เปรียบครับแล้วครับกองเชียร์ของชนะชัยหายใจได้โล่งอกเดินเข้าหาครับแข้งขวาของชนะชัยเกี่ยวแล้วโหนโอ้เตะได้ทีนึงครับเดินเข้าหาฝันศอกแทงเข่าซ้ายครับรักสมหมายแทงเข่าซ้ายครับแม่พอกระแทงได้แล้วก็ต้องจับแบบนี้ครับเดินขวางไว้ก่อนครับขวางไว้ก่อนครับมั่นใจว่าเอาอยู่แล้วครับชนะชัยแทงขวาครับแข้งขวาไปครับชนะชัยเกี่ยวแทงเข่าขวาตามกำปั้นขวาครับเสียบขวามาแข้งขวาแทงเข่าขวาโต้ตีซ้ายครับกรรมการแยกออกมาลุยครับรักสมหมายแข้งขวาครับไม่เล่นด้วยครับเอาแข้งขวาครับ
เอาแข้งขวาขึ้นเอาโอ้โหโอ้เป็นจังหวะโดนแข้งขวาครับมึนเลยครับมึนเลยครับทางด้านของชนะชัยครับกรรมการนับครับนับไหวไม่ไหวนี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมันค่อยๆซึมครับแล้วก็อาการทรงตัวนี่ครับประสาททรงตัวไม่ได้ครับเข่าสุดลุยต่อครับแทงเข่าซ้ายหมัดแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าขวาโอ้เดี๋ยวดูตรงนี้อีกครั้งแข้งขวาขึ้นก้านคอต่อยแทงเข่าซ้ายครับต่อยลำตัวแทงเข่าซ้ายครับกำปั้นขวาครับชนะชัยโอ้โหไปพลาดโดนก้านคอครับคืออาจจะไม่ได้เต็มแข้งนะครับขึ้นก้านคออีกแล้วครับแล้วก็โอ้โหหงายท้องไปเลยครับหน้าคว่ำครับคุณผู้ชมครับโอ้โหรอจังหวะหวดก้านคอครับรักสมหมายสิทธิ์ปากพนังครับโอ้ดุเดือดเหลือเกินครับแล้วก็นี่แหละครับพลิกล็อกเล็กๆเลยทีเดียวโอ้โหนี่ครับดอกสุดท้ายเต็มข้อครับโอ้คืออาการไม่ดีแล้วนะครับทางด้านของเจ้าชนะชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับโอ้เรียบร้อยครับรักสมหมายครับคราวนี้ถึงเวลาหรือยังที่สมหมายจะรักสักทีครับโอ้โหวันนี้นี่อยู่ด้วยหัวใจครับอยู่ด้วยหัวใจแล้วก็ในที่สุดครับหัวใจของเขาก็พาเอาแข้งขวาเนี่ยครับมันนาบก้านคอของชนะชัยครับผู้แพ้ก็นอนเปลครับโอ้โหถึงเงินครับคุณผู้ชมครับรักสมหมายสิทธิ์ปากพนังครับเอาชนะน็อกชนะชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมยก4ครับ